ตัวนี้เรียกว่าเครื่อง Orsitech เป็นตัวที่ได้รางวัลงานออโตแมคานิก้าทุกปีเลยนะครับก็เป็นตัวที่เกี่ยวกับเรื่องของล้างคาร์บอนวัตถุประสงค์ของตัวนี้ครับคือมันจะเป็นตัวเครื่องสร้างไฮโดรเจนหลักการมันก็คือมันใช้น้ำกลั่นนะครับแล้วก็มันใช้กระแสไฟในปริมาณที่เหมาะทำเป็นระบบเอ็กโทรไลซิสแล้วมันจะแยกโมเลกุลเป็น H2O ก็คือ H 2ตัวแล้ว O ตัวหนึ่งคือน้ำเนี่ยพอมันมีกระแสไฟเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนโมเลกุลกลายเป็น HHO HHO ก็คือคาร์บอนทีนี้คนบอกแล้วมันจะเกี่ยวอะไรเครื่องยนต์มันจะทำให้ดีขึ้นได้ยังไงมันก็พาตัวนี้ครับนำเข้าไปที่ในห้องเผาไหม้เครื่องยนต์พอมันเจอไฟปุ๊บมันจะเกิดการระเบิดอย่างแรงนะครับพอมันระเบิดเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นไอเป็นความร้อนแล้วมันก็จะเข้าไปล้างในระบบพวกออกซิเจนเซนเซอร์ในสิ่งที่เราเข้าไม่ถึงอย่างที่พี่ปิ๊กทำเนี่ยพวกรถดีเซลเนี่ยมันโอ้โหคราบเขม่าที่พวก EGR แล้วก็พวกแคตาลิติกแล้วก็ระบบรุ่นใหม่ๆที่เป็น DPF เนี่ยต้นทุนในการล้างมันคือเวลาพี่ปิ๊กมันคือเวลาแล้วก็มันล้างได้เฉพาะด้านนอกที่เราสามารถถอดรื้อล้างได้แล้วก็บางทีรถที่ยังไม่หมดประกันเราไปถอดล้างเขาเราจะใส่เข้าไปใหม่บางทีการขันประเก็นมันเกิดการบกพร่องยิ่งรถเก่าบางทีเดี๋ยวหัวฉีดเสียบ้างเดี๋ยวกลายเป็นว่าพอรื้อมาแล้วงานจะงอกหลายคันก็รื้อมาเสร็จท่อรั่วมั่งละนู่นเสียมั่งละรถที่ยังไม่หมดประกันก็ประกันขาดหัวใจสำคัญเนี่ยบางทีค่าล้างกับค่าเวลาที่เราต้องมาจอดเนี่ยมันนานเราก็เลยมองว่าสมมติรถวันแรกที่ลูกค้าออกมาเนี่ยสมมุติมันวิ่ง15กิโลลิตรอันนี้สมมตินะครับวิ่ง 20,000 โลมันเหลือ14วิ่ง 40,000 โลมันเหลือ13วิ่ง 60,000 โลเหลือ12จนบางที100,000 โลมันกลายเป็นเหลือ10กิโลลิตรแล้วดังนั้นเวลาเราจะล้างก็ต้องไปล้างตอน100,000 โลหรือตอนเขม่าตันดังนั้นในระหว่างทุกๆ 20,000 โลเนี่ยที่อัตราสิ้นเปลืองที่มันหายไปเนี่ยเราขับทุกวันเราจะค่อยๆชินกับมันแต่ตัวเนี้ยมันจะสามารถทำให้ช่วง 20,000 หรือ 40,000 หรือ 60,000 สามารถเข้าไปล้างได้ครับแล้วก็อันเนี้ยมันไหนๆจะทำตัวนี้แค่อย่างหนึ่งแล้วก็ใช้กระบวนการเอาน้ำยาใส่เข้าไปด้วยคือเราก็ใส่ 3-4 อย่างเข้าไปในรถเพื่อให้ลูกค้าเสียเวลาแค่ชั่วโมงครึ่งแต่เขาจะได้ผลลัพธ์ที่เอาเป็นว่าสัมผัสได้ออกตัวปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยไอ้ตัวนี้จะเป็นน้ำยา Intake Cleaner ครับอันนี้เมื่อกี้ให้พี่ปิ๊กช่วยเอาจากเขม่าของรถมาใช่มันเป็นเขม่าที่อยู่ในท่อร่วมไอดีของรถดีเซลแล้วก็เบนซินเนาะบางอันจะเหนียวบางอันจะแข็งเนาะพี่เนาะใช่ครับถ้ามันเป็นแข็งเนี่ยมันก็จะเป็นผงทีนี้ผมเทตัวอย่างให้ดูนี้ครับเนี่ยเราทิ้งมันไว้แป๊บหนึ่งก็ได้ครับมันจะทำให้ละลายพวกคราบเขม่าเนี่ยฮะถ้ามันเป็นผงเนี่ยมันจะละลายอันเนี้ยเราจะฉีดด้วยเครื่องแรงดันให้มันเป็นสเปรย์ในระหว่างที่ไฮโดรเจนทำงานก็ทำไปนะครับแล้วก็ไอตัวนี้ก็จะช่วยละลายจากด้านนอกเหมือนกับว่าเราล้างทั้งฝั่ง ID แล้วก็ในเครื่องยนต์ด้วยในห้องเผาไหม้ปลายหัวฉีดอะไรพวกนี้ที่เราไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้ใช่ครับถ้าเราไปรื้อหัวฉีดมาทำความสะอาดมันก็เปลืองค่าใช้จ่ายเสียหายเยอะรื้อเยอะหลังจากนั้นเราก็ยังใส่น้ำยาล้างหัวฉีดเข้าไปด้วยมันไม่ได้ทำแค่เครื่องนะครับเอาน้ำยานี้ล้างด้วยเอาน้ำยาล้างหัวฉีดล้างด้วยแล้วเดี๋ยวแอร์โฟก็ล้างด้วยคือมันเหมือนกับว่ามาทีนึงก็คือครบเลยครับเมย์ระยะกิโลเนี่ยหลายคนเจอว่าใช้แล้วก็รถอืดเนาะใช่ครับมันอืดระยะ1 ลิตรวิ่งได้น้อยกว่าเดิมใช่ครับบางคันจาก16เหลือ14ใช่ครับก็แสดงว่าเราหายไปเราเสียเงินทุกๆวันกับค่าพลังงานทุกๆวันนะครับเพราะเนื่องจากว่าการอุดตันมันมากขึ้นมันทำให้รถมันเสียกำลังเนาะครับคือต้องบอกว่าจริงๆเรารู้ไหมว่ามันต้องทำตรงนี้เรารู้แต่บางทีต้นทุนของลูกค้ามันในการจะต้องทำกับเวลามันสูงมากพี่ปิ๊กดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยผมก็คิดว่าหลายๆเจ้าที่เขาทำอย่างที่เนี้ยมองเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วก็ลดความเสียหายและผลลัพธ์มันต้องใช้ได้จริงครับแล้วก็มันก็ใช้เวลาไม่เยอะด้วยใช้เวลาไม่เยอะครับในเวลาเยอะก็ไม่ต้องรื้อลดอาการช้ำของการรื้อนะครับพอรื้อเยอะๆเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิดความเสียหายบ้างเกิดการเสียหายต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนบางอย่างพวกตีนยางอะไรพวกนี้พอแก่ปุ๊บมันรั่วอยู่แล้วใส่กลับไปมันก็มีค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้นรถใหม่หลายๆเจ้าที่ดูกันครับบางทีรถใหม่ป้ายแดงเขาก็ไม่อยากให้แก่ปุ๊บหมดประกัน
ครับ แต่รถที่เก่ามากๆก็ไม่อยากแกะเหมือนกันเพราะเรารู้ว่าแกะปุ๊บ มันกรอบ มันแตก มันแตกครับ พวกโอลิงมันแตกโอลิงมันแข็ง พอเราล้างแต่เนิ่นๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องที่มันจะอุดตัน มันก็ทำให้รถเหมือนวันแรกเราออกมาใหม่มันขี่ดีอะพี่ ใช่ ไอตัวนี้มันก็ทำให้มันเหมือนกลับไปถ้าสกปรกจนตัน มันอาจจะล้างได้สัก 50%แต่ถ้ามันสกปรกสัก 30-40%แล้วเราล้างอันเนี้ยมันอาจจะออกเกือบหมด ใช่ ดังนั้นนะมันก็คือการป้องกันเอาไว้ก่อน ใช่ ดีกว่าครับ เพราะว่ายังไงเราก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว ครับ นะครับ เราที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยตั้งแต่มีรถยูโร 5 ขึ้นมาก็คือมีระบบบำบัดไอเสียที่เป็น DPF เนี่ยก็เราก็พยายามเลี่ยงที่จะต้องไปเปลี่ยนท่อ DPF ตันเพื่อนๆหลายๆ คนก็ถอดออก ครับ เพื่อเลี่ยงที่จะเปลี่ยนเพราะว่ามูลค่าราคามันสูงมาก ใช่ครับใช่ครับ บางรุ่นเนี่ยในเบนซ์ใน BM รถยุโรปเนี่ยราคาหลัก6หลักเลยทีเดียว ก็หลักแสนบาท ในส่วนของท่อ DPF ที่เป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยก็จะแสนบาทนะเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยให้มันตันเนาะ ในรถยุโรปตั้งแต่ปี 2016 ก็ทั้งเบนซ์ BM ทั้งเบนซินดีเซลเนี่ยมันก็เป็น DPF มาหมดแล้วนะครับ ในรถยุโรปจะเริ่มก่อน ตั้งแต่ F10 F30 ปี ครับ 2014 เลยนะ ใช่ ถ้าเป็น ครับ รถยุโรปพวก BM พวกเบนซ์เนี่ยก็จะเป็นยูโร 5 มาตั้งก่อนใครอะเนาะ เดี๋ยวทำให้ดูว่าไฮโดรเจนมันคืออะไรครับ อันนี้ก็คือเป็นไออยู่นะครับ โอเค โอเค ผมปิดก่อนฮะปิดกลมหน่อย นี่คือทำให้ดูว่ามันไม่ได้มีไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรมันมี แต่ทีนี้ต้องบอกว่าหลายคนกังวลว่าเฮ้ยมันอันตรายนู่นนี่ไหมไม่ใช่ เพราะว่าข้างนอกมันมีออกซิเจนเวลามันระเบิดมันเลยแบบขยายได้ ครับ แต่พอเราเอามันไปอยู่ในห้องเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีปริมาตรกระบอกสูบในอัตราออกซิเจนที่เหมาะสมพอมันเจอไฟมันก็จะค่อยๆ จุดระเบิด เราทำแบบนี้เป็นชั่วโมง ดังนั้นไอ้คราบแข็งๆพี่บิ๊กมันจะแกะไม่ออก พวกที่มันเกาะตามลูกสูบ เป็นขมเหลาอยู่ที่ปลายหัวฉีด เป็นคาร์บอนแข็ง เป็นคาร์บอนแข็งก็คือเป็นคราบที่เหลือจากเขาเรียกว่าสะสมอะนะ ใช่ครับใช่ครับ ก็จะเราถ้าเป็นเครื่องไดเล็กก็ปลายหัวฉีดอะไรก็จะ ใช่ครับ สะอา ใช่ ด ครับ หมดก็ ใช่ครับ เป็นเครื่องรุ่นใหม่ในไม่ว่าดีเซลก็ปลายหัวฉีดก็ ใช่ สะ ครับ อาดขึ้น ใช่ครับ พวกห้องเผาไหม้ก็จะสะอาด ใช่ครับ เราก็จะได้เครื่องยนต์ที่ดี เราใส่น้ำยาล้างหัวฉีดด้วยอย่างที่ทุกคนใส่น้ำยาล้างหัวฉีดกระป๋องหนึ่ง800อย่างเงี้ยครับอันนี้เราก็ใส่ด้วยนะครับก็ใส่เข้าไปด้วย800 900ที่เราใส่ไปมันจะล้างจากภายใน แต่ล้างจากภายในเวลามันตันมันจะตันจากภายนอกพี่เบง ทันที่ปลาย ตันที่ปลาย ปลาย ตรง หัวฉีด ภายในน้ำยาล้างหัวฉีดใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่เราใส่ไปปุ๊บแล้วเราจุดระเบิดบวกกับน้ำยาอินเทคตัวนี้ กับไอตัวตรงนี้ใส่จุดเนี่ยมันจะออกทั้งนอกและทั้งในพี่บิ๊ก ครับ เนี่ยอันเนี้ยคือเมื่อกี้ที่เราทำไว้เนี่ยฮะเห็นไหมที่เราแช่ไว้อ่ะมันก็จะเริ่มละลายนี่เราไม่ได้ขยี้ไม่ได้อะไรพออัตราเร่งดีขึ้น เราแตะคันเร่งน้อยลง ครับ อันเนี้ยเวลาถอนคันเร่งเนี่ยรถมันยังไปอยู่เราแตะนิดนึงมันไป อันนี้จะสิ่งที่จะรู้สึกได้เลยครับพี่บิ๊ก ก็คือมันก็ทำให้เบาคันเร่งขึ้น ครับ นะก็คือเห็นได้ชัดหลังจากการทำเนาะ ครับบางคันแลมด้ามันจะไม่ได้อยู่ที่1ส่วนผสมที่ดีมันจะอยู่ที่1 ครับ แต่บางทีมันอยู่ 0.98 นั่นหมายมันหนาเพราะอะไร เพราะไอ้คราบเขม่าพวกเนี้ยออกซิเจนเซนเซอร์มันเอาไว้อ่านอากาศ พอมันมีเขม่าไปคุมมันอ่านอากาศได้น้อย มันก็เลยอ่านว่าหนา ครับ ECU มันก็เลยจ่ายเชื้อเพลิงหนา ครับ แต่พอมันล้างสะอาดเสร็จปุ๊บ ECU ก็จะจ่ายดีขึ้น อันนี้หลักการมันเป็นแบบนี้ครับ โอเค นี่ได้แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้ได้เรียบร้อย อันนี้เราใส่น้ำยาเข้าไปเรียบร้อยแล้ว น้ำยาตัวเนี้ยมันสร้างมาเพื่อล้างอินเทค ก็คือฝักท่อไอดี พอมันเข้าไปปุ๊บ น้ำยาตัวเนี้ยหมดหน้าที่แล้ว แต่การล้างด้านหน้านี่ก็ยากนะครับที่จะล้าง แต่ตัวไฮโดรเจนเนี่ยก็จะเข้าไปในห้องเผาไหม้ที่หัวเทียน ตรงเนี้ยน้ำยาที่มันเป็นไอละอองเข้าไปบวกกับไฮโดรเจนพอจุดระเบิดปุ้ม หัวเทียนก็จะถูกล้างไปด้วยนะครับ หัวเทียนในเขม่าที่ ครับ มันเหมือนกับว่าเผาไหม้เชื้อเพลิงหนาดำๆตรงหัวเนี่ยไอ้พวกเนี้ยก็จะทำให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วพอมันจุดระเบิดเสร็จครับ มันจะกลายเป็นไอสตรีม ดังนั้นมันก็ไอเสียเปิดไอพวกเนี้ยมันจะออกมาทางนี้แล้ว ดังนั้นออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่ 1 ก็จะถูกล้างไปด้วยนะครับ แล้วก็ไล่ลงไปถึงออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่2ข้างหลังแล้วก็ มันผ่านเจสไลติก ครับรวมถึงไอ้นี่ครับ ข้างหลังเนี่ยแคตาลิติกก็ช่วยไม่จำเป็นต้อง DPF แคตาลิติกและตัวที่ทำให้รถวิ่งดีขึ้นอ่ะจริง ๆ คือตรงเขม่าของแคตาลิติกมันถูกหายไปด้วย
ตัวที่ทำให้รถเบนซินวิ่งดีขึ้นหลักๆมีอยู่ 3 ตัวครับ 1ปีกผีเสื้อนะครับ2ตรงออกซิเจนเซนเซอร์เนี่ยถูกล้างนะครับตัวที่ 2 ถูกล้างแล้วก็ 3 คือตรงแคตตาลิติกแค่น้ำยาที่เราใส่เข้าไป 1 ตัว 2 ตัวที่หัวฉีด และหลังจากที่มันจุดระเบิดกลายเป็นไอพอ3ตัวปุ๊บเนี่ยมันเลยเป็นสูตรเคมีบางอย่างที่เขาคำนวณไว้อันนี้มันเป็นวิธีการเฉพาะของเขาสุดท้ายผลลัพธ์ที่จะได้พี่ตั้งแต่ออกจากร้านเนี่ยเหยียบคันเร่งตั้งแต่ออกจากร้านเนี่ยจะรู้สึกจังหวะที่มันล้อรอบเหมือนหัวคันเร่งอะครับตรงนั้นน่าจะหายไปมันจะคล้ายๆกับทำรีแมปทำใส่คันเร่งไฟฟ้าแต่ว่าสิ่งนี้ทำมันดีจากภายในมันไม่ได้แบบดีเวอร์เหมือนรีแมปนะพี่เพราะว่ารีแมปมันไปปรับคันเร่งเยอะแต่อันเนี้ยถ้ารถเดิมๆจะเห็นผลเยอะรถที่รีแมปมาแล้วอ่ะก็จะช่วยด้วยนะครับก็มันดีกับภายในจริงๆก็พอรถใช้ไปนานๆเนี่ยบางคันเนี่ยเจอ ครับ บางคันเนี่ยเจอเรื่องแคตตาลิติกไฟเร่งนะครับที่ผมเห็นที่ผมไปหาคุณเอสที่ ครับ กรุงเทพวันนั้นเราไปเทสเครื่องกัน มีอยู่คันหนึ่งเนี่ยขึ้นรหัสแคตตาลิติก ครับ P0420อะไรสักอย่างเนี่ยนะพอเราทำกระบวนการนี้ไป ครับ มันหายไปเลยอ่ะ จะบางทีอาจจะไม่ได้หายในทันที แต่อย่างหลายๆเคสวิ่งไปอีก1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์โอเค ทีนี้ไอการขึ้นมันมีหลายอย่างพี่บิ๊กคือบางทีมันสกปรกค่ามันผิดมันเลยขึ้น ครับ แต่อีกกรณีหนึ่งคือแคทที่มันละลายไปแล้ว อันนั้นไอตัวนี้ก็ไม่ได้ช่วย อ่า นะครับก็ต้องบอกว่า มันไม่ใช่ยาวิเศษ ใช่ แต่ถ้าคุณทำตั้งแต่ต้น มันจะทำให้เราไม่เจอปัญหานั้น ดังนั้นผมก็มองว่า 20,000 โล 40,000 โล 60,000 โล หรือว่าจะเอาสะดวกก็ปรับ 30,000 โลทีนึงผมว่าก็เหมาะนะครับ